ตึกรามบ้านช่องแบบนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ยุโรปนะคะแต่ว่าอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดาค่ะเสน่ห์ของการมาพักที่พักแบบ Airbnb หรืออะไรแบบนี้นะมันคือการที่เวลามาถึงแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบดูมาก่อนนะว่ารหัสเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะรหัสคืออะไรที่นี่ไม่มีที่ฉีดก้นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าอยากร้องขอกวางมีที่ฉีดก้นแบบ portable พกพาได้ค่ะสวัสดีค่ะกวางจากกวางพัทราชาแนลนะคะวันนี้อากาศหนาวอีกแล้วทุกคนที่เห็นตึกรามบ้านช่องแบบนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ยุโรปนะคะแต่ว่าอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดาค่ะจากที่นี่นะคะมาถึงแคนาดาเนี่ยขับรถมาจากเมืองโตรอนโตนะคะแวะที่ออตตาวาแล้วก็มาถึงที่มอนทรีออลที่นี่ค่ะเวลามาเที่ยวแคนาดาหลายคนเลือกที่จะทำเป็นโรดทริปนะขับรถมานะคะการจอดรถของที่นี่เนี่ยต้องศึกษามาเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะบอกว่าจอดตามข้างๆถนนนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจะจอดค้างคืนเนี่ยอย่างโรงแรมเราอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะมันก็จะมีที่จอดเป็นแบบนี้นะคะที่เสียเงินประมาณ$23แคนาดานะคะคูณ26นะก็อันนั้นต่อวันนะคะเสร็จสับปุ๊บจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาเดินตามท้องถนนเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยบ้านเรือนเขาอะมันมีความเป็นยุโรปเนาะเมื่อก่อนเขาเป็นเมืองขึ้นถึงของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะภาษาที่ใช้ของที่นี่เนี่ยตามป้ายต่างๆก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะคะสนุกดีงงดีเหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพูดทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เนี่ยก็สั่งอาหารเป็นภาษาอังกฤษเขาก็โอเคทุกอย่างนะคะสนุกดีเหมือนกันค่ะพอมาถึงที่นี่แล้วนะคะหลังๆมานี้นะเวลากวางเลือกที่พักเนี่ยจะชอบเลือกเป็นบ้านหรือว่าเป็นคอนโดก็คือตาม Airbnb ตาม Booking.com Agoda อะไรพวกนี้จะพยายามเลือกแบบนี้ก่อนนะเพราะรู้สึกว่าไม่อยากพักโรงแรมโรงแรมมันเหมือนกันหมดเลยนะเวลาเปิดไปเข้าไปในห้องเนี่ยมันก็จะเจอเตียงแค่นั้นเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะเข้าไปเนี่ยนะคะข้างในเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นห้องก็คล้ายๆคอนโดที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปให้ดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะก่อนที่จะเข้ามาได้เนี่ยนะคะมีรหัสที่ต้องใส่ถึง2ชั้นประตูด้วยกันนะคะยังใส่ชั้นแรกแล้วก็ใส่ชั้นที่2นี้นะคะเพราะว่ามันเสน่ห์ของการมาพักที่พักแบบ Airbnb หรืออะไรแบบนี้นะมันคือการที่เวลามาถึงแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบดูมาก่อนนะว่ารหัสเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะรหัสคืออะไรหรือว่าบางทีเขาไปใส่กุญแจไว้ที่ล็อกบ็อกเนี่ยเราก็ต้องดูมาก่อนแล้วว่าเฮ้ยเข้าประตูมาแล้วล็อกบ็อกมันจะอยู่ตรงไหนนะคะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบพักโรงแรมใช่ไหมเพราะว่ามันถึงปุ๊บก็มีรีเซพชันแต่ว่าอันเนี้ยมาถึงแล้วเราก็จะไม่เจออะไรเลยนะก็จะเป็นคำสั่งจากเจ้าของบ้านเนี่ยที่บอกเรามานะคะก็แล้วแต่นะหลายคนนะคะสำหรับกวางแล้วตอนนี้มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการที่มาพักบ้านพักแบบนี้นะคะพอพูดถึงเรื่องของดีไซน์ของที่นี่นะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยนะรู้สึกว่าเหมือนยุโรปเลยตั้งแต่ประตูเข้ามาเนี่ยนะคะวิธีการเข้าประตูที่ยุโรปเนี่ยเข้าเหมือนแบบนี้เหมือนกันเลยก็คือจะมีรหัสแล้วก็เปิดประตูเข้ามานะคะความโค้งความอะไรเนี่ยมันคือแบบยุโรปมากๆเลยแต่พอเข้ามาในตัวนี้แล้วนะในตัวข้างในของตัวตึกแล้วมันเปลี่ยนเลยมันมีความรู้สึกโมเดิร์นมากๆเลยเดี๋ยวตามมานะคะขึ้นลิฟต์ไปกันตอนนี้ถึงห้องพักแล้วนะคะต้องใส่รหัสอีก1 รอบที่นี่เป็นคอนโด1 ห้องนอนนะคะที่ขนาดแบบความรู้สึกว่ามันน่าจะประมาณสัก60-70 ตารางเมตรได้พอเข้ามานะคะทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นที่แขวนโค้ดละซึ่งห้องนี้ใหญ่มากเลยนะคะก็คือใส่ทั้งแขวนโค้ดได้แล้วก็ใส่ทั้งรองเท้าหรือว่าเก็บของพวกเครื่องมือทำความสะอาดต่างๆตรงนี้ได้หมดเลยและอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็น powder room นี่คือเขามี powder room แล้วก็มี bathroom powder room อันนี้จะมีเฉพาะ toilet เท่านั้นนะคะเข้ามาดูแล้วก็จะมีตัวเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าด้วยนะคะคือห้องนี้จริงๆแล้วเป็นห้องที่ใหญ่เลยนะตรงนี้เขาทำเป็นแบบตัวระบบไว้อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นตัวระบบแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าถ้าปิดประตูไปเนี่ยก็จะมองไม่เห็นเลยนะคะ
หวังว่าดีมากเลยอะคราวนี้นะมาพักกับเพื่อน3คนใช่ไหมคะก็ไม่ต้องแย่งกันใช้ห้องน้ำเลยถ้าใครอยากทำธุระนะก็ออกมาทำธุระข้างนอกได้ใครอยากอาบน้ำก็ไปอาบน้ำข้างในได้นะคะดีมากแล้วก็พอเข้ามาถึงตรงนี้จะเป็น living room แล้วนะคะ living room ของที่นี่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเป็นตัว L ตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวครัวนะคะตรงนี้จะเป็นฝั่งที่เป็น dining table แล้วก็ดูทีวีได้ฝั่งนี้นะคะจะเป็น living area ทั้งหมดก็คือนั่งโซฟาก็ดูทีวีได้เช่นกันและตรงนี้ก็เป็นครัวจับแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขามีหน้าต่าง2อันนี้เนี่ยคือมันทำให้แสงเข้าได้ตลอดทั้งวันเลยแต่ว่าพอมองออกไปอ่ะมันเห็นตึกตรงฝั่งตรงข้ามแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะพอตอนกลางคืนก็รู้สึกว่าแอบอายนิดนึงก็ปิดม่านตรงนี้ลงมาเป็นมูลี่ลงมาได้นะคะส่วนครัวนี่นะเป็นครัวที่แบบใหญ่เหมือนกันนะคะก็คือมีอุปกรณ์ครบเลยนะมีเตาให้นะคะอันนี้เป็นเตาไฟฟ้าเนอะแล้วก็มีฮูดดูดควันให้ด้วยข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเตาอบนะคะ2ฝั่งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็ใส่ของไว้ได้หมดเลยเขาทำเป็นลิ้นชักไว้หมดเลยนะคะไม่มีตัวที่มันเป็นเปิดแบบนี้เลยอะแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะฝั่งนี้นะคะเมื่อคืนมาถึงแล้วรู้สึกว่ามันเก๋ไปอีกแบบนึงก็คืออันนี้ให้ทุกคนมาดูอันนี้เปิดไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นซิงค์ใช่ไหมอันนี้เปิดออกมาปุ๊บตรงกลางตรงนี้เขาทำเว้นเป็นช่องไว้เพื่อข้างล่างเนี่ยมันเป็นท่อน้ำใช่ไหมคะเวลาปิดเข้าไปมันจะได้ไม่ชนท่อน้ำแต่พอลองมานั่งคิดดูแล้วนะที่บ้านเราเนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำเป็นลิ้นชักเขาจะทำเป็นตู้ที่เปิดออกมาอย่างนี้นะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นถังขยะใช่ไหมตามคอนโดทั่วไปแต่ว่าเนี้ยเขาทำเป็นลิ้นชักไว้หมดเลยก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะและที่ขาดไม่ได้ในครัวฝรั่งก็คือเครื่องล้างจานค่ะอันนี้เป็นเครื่องล้างจานขนาดแบบโอเคเลยนะเหมาะกับครัวนี้มากๆทั้งหมดนี้ก็ยังจะเป็นที่ใส่ของทั้งหมดนะคะที่นี่นะคะเขาให้มาอีก1อย่างก็คือเครื่องทำกาแฟคราวนี้อย่างที่บอกว่ามาพักกับเพื่อนอีก2คนใช่ไหมคะรวมกันเป็น3คนเนี่ยเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาได้ลองทำกาแฟอันนี้ด้วยนะคะบางคนก็ใส่เป็นกาแฟเย็นนะบางคนก็กินกาแฟร้อนคือเครื่องนี้คือแบบสบายมากเขาให้กาแฟมาด้วยนะคะนี่คือเวลามาพักแล้วก็มากับเพื่อนๆด้วยนะคะได้ห้องที่มันมี living room ที่แยกออกมาแบบนี้มันดีไปอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับโรงแรมที่เข้าไปถึงปุ๊บก็เจอเตียงปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะอันนี้เราก็มีสเปซบางคนมาถึงแล้วเขายังต้องทำงานอยู่ใช่ไหมก็มานั่งทำงานตรงนี้ได้หรือว่าบางคนเช็คงานเอาขึ้นจอได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเรียกว่ามีสเปซส่วนตัวให้กับทุกๆคนเนี่ยได้อยู่ในมุมต่างๆบางคนอยากทำกับข้าวทำมาม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะและที่ชอบอีก1อย่างก็คือเขามีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะตอนนี้เราเดินทางหลายๆวันใช่ไหมต่อเนื่องมาตั้งแต่อเมริกามาแคนาดาเนี่ยยังไม่ได้ซักผ้าเลยนะคะก็เนี่ยพอมีเครื่องซักผ้าปุ๊บอบผ้าได้อะทุกคนก็มาถึงเนี่ยดีใจมากก็เลยมาอบผ้าแล้วก็ซักผ้าตรงนี้ด้วยนะคะอุณหภูมิของที่นี่นะคะข้างนอกเนี่ยประมาณเลขตัวเดียวอะประมาณ5-6 องศาอะไรประมาณนี้นะคะมันเหวี่ยงมากตลอดทั้งวันแต่ข้างในนี้เนี่ยพอเดินเข้ามารู้สึกอุ่นมากเลยเพราะเราเซตอุณหภูมิไว้นะคะอย่างตรงนี้มันจะเป็นเครื่องเซตอุณหภูมิเราเซตไว้ประมาณ22นะคะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่เป็นเตาผิงนะคะแต่เป็นเตาผิงแบบไฟฟ้าที่ให้ความร้อนด้วยนะไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะเปลี่ยนสีก็ได้อะไรตรงนี้เนี่ยอยู่ทางด้านใต้ทีวีตรงนี้นะคะความร้อนที่ออกมาเนี่ยพอเรานั่งทานข้าวตรงนี้มันอุ่นมากเลยมันฟินมากๆเลยนะคะที่นี่เขาให้1อย่างเป็นเครื่องปรับความชื้นนะคะก็คือ relative humidity เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเราสามารถปรับได้เพราะว่าอากาศเวลาอากาศมันเย็นน่ะมันคืออากาศแห้งๆคือมาถึงที่นี่นะคะจะบอกว่ามีเลือดไหลออกมาจากจมูกเลยนะเพราะอากาศมันแห้งมากเลยคืออยู่มาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยก็ยังมีเลือดออกอยู่ที่จมูกอยู่นะคะแต่ว่าห้องนี้ดีเพราะว่ามีสามารถปรับความชื้นได้มันก็จะช่วยเรื่องการหายใจของเรานอนสบายขึ้นนะคะการหายใจก็ดีขึ้นด้วยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนอนกันนะพอเข้ามาในห้องนอนนี้นะคะใหญ่เลยนะสามารถใส่เตียง king size ได้2เตียงเลยอะคือมากับเพื่อน3คนเนี่ยนอนกันแบบฟินๆเลยจริงๆถ้ามา4คนเนี่ยนอนเตียงละ2คนยังได้เลยนะคะแล้วเมื่อคืนลองนอนแล้วอะมันสบายมากทุกอย่างมันนุ่มไปหมดเลยตั้งแต่ผ้าห่มนะคะตัวเตียงก็นุ่มดูหมอนนี่หมอนนี่นุ่มมากเลยนะคะห้องนอนนี้นะคะคือฝั่งหัวเตียงที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย
มันจะเป็นหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมคะคือกวางว่ามันจะเป็นบล็อกของตึกอยู่แล้วด้วยนะคะว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างใช่ไหมคะมองออกไปก็จะเห็นตึกที่แบบสุดๆของความเป็นยุโรปเลยนะคะก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าห้องนี้นะมันไม่ค่อยดีก็คือฝั่งตรงนี้มันจะเป็นที่เดสเปซอะที่เราทำอะไรไม่ได้เลยแล้วตรงนี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นที่เก็บฝุ่นนะถ้าใครที่จะแบบทำบ้านแล้วมันมีเดสเปซอยู่ที่หัวเตียงตรงนี้อาจจะต้องหาอะไรมาวางหรือว่าทำให้มันเป็นแบบที่วางของหรืออะไรไปเลยอะเพราะตรงนี้พอเป็นเดสเปซปุ๊บตรงนี้ฝุ่นเยอะมากเลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่รู้สึกว่าได้เป็นแบบทริคนิดนึงนะว่ามันไม่ควรที่จะมีเดสเปซตรงนี้แล้วเขาก็ตกแต่งนะคะเนี่ยเป็นภาพวาดตรงนี้ไว้แล้วก็ยังให้ทีวีมาด้วยแล้วก็ยังอุตส่าห์มีเก้าอี้ตรงนี้นะคะนี่เก้าอี้ตรงนี้คือบางคนอาจจะไว้จัดของหรืออะไรอย่างนี้นะก็เอาพวกกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยมาวางจัดของตรงนี้ได้แต่ถ้าถามว่าจริงๆได้นั่งไหมตรงนี้ไม่ค่อยได้นั่งหรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ทีวีนะคะแต่ว่าก็ถ้านอนก็มองทีวีได้เดี๋ยวเข้ามาดูที่ห้องน้ำนะคะห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเขาจัดแบ่งนะมันเหมือนเป็นดับเบิลดอร์ก่อนที่จะถึงตัวบาธรูมจริงๆอ่ะตรงนี้เป็นห้องเหมือน walk in closet ค่ะที่เขาใส่เป็นพวกอุปกรณ์เสริมเอ็กซ์ตร้าไว้นะพวกผ้าห่มหมอนอะไรพวกนี้แล้วเราก็สามารถแขวนเสื้อผ้าของเราได้มีเตารีดให้ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลยคือตรงนี้มา3คนนะตรงนี้เป็นสเปซที่แบบฟินมากเพราะว่าแต่ละคนก็จะไว้ของตัวเองอย่างเงี้ยมีเสื้อผ้ามีกระเป๋าก็ใส่เข้าไปด้านล่างได้ด้วยนะคะคือเพราะว่าเลเยอร์ของฝรั่งนะคือของที่แคนาดาเนี่ยเป็นแบบนี้ก็คือก่อนที่จะเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยจะมี walk in closet ก็คือสะดวกดีเหมือนกันนะคะก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลยห้องน้ำเวลามาเที่ยวยุโรปหรือว่าอเมริกาสิ่งที่คนไทยทวินหามากๆนะคะเรียกร้องก็คือที่ฉีดก้นใช่ไหม ที่นี่ไม่มีที่ฉีดก้นเป็นอีกสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าอยากร้องขอมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรหลังจากที่เราเดินทางเยอะๆใช่ไหมคะกวางมีอันนี้มาโชว์ทุกคนด้วยเป็นที่ฉีดก้นแบบ portable ก็คือพกพาได้ค่ะนี่ รูปร่างหน้าตามันจะแปลกนิดนึงนะอันนี้ใช่ไหมเอาออกมาเราใส่น้ำเดี๋ยวใส่ให้ดูปึ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ปึ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นที่เอาออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเรากดปุ่ม high กับ low นะคะตรงเนี้ยน้ำมันก็จะออกมาตรงเนี้ยให้ทุกคนนึกภาพการใช้งานเดี๋ยวลองให้ดูตรงเนี้ยน้ำมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ปึ๊บนี่ก็เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะก็คือเป็นที่ ล้างก้นแบบพกพาเนาะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าไปซื้อตามกันได้นะคะตาม Lazada Shopee มีค่ะเขาก็แยกฝั่งเนอะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องอาบน้ำนะคะที่ห้องอาบน้ำของที่นี่เนี่ยมันจะอยู่ในตัวอ่างอาบน้ำไปด้วยในตัวเลยนะคะเขาก็ทำกระจกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็อาบน้ำตรงนี้น้ำไม่กระเด็นออกมาเลยก็คือแบ่งเป็นสัดส่วนได้เยี่ยมเลยนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งห้องของ1ห้องนอนที่นี่นะคะก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในอาคารนะที่จองมานะคะผ่านทาง booking.com มากัน3คนห้องนี้เนี่ยพัก2คืนนะคะราคาประมาณ555เหรียญแคนาดาก็ตีออกมาแล้วเนี่ยประมาณคืนละ 7,200 บาทหาร3ก็คนละประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะจริงๆถือว่าแพงไหมแพงนะเพราะว่าแพงเหมือนกันนะแต่ด้วยโลเคชันของเขาที่อยู่ใจกลางเมืองนะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะแล้วก็เดินออกไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอโบสถ์นอตเทอร์ดามด้วยนะคะซึ่งก็เป็นโบสถ์ที่มีชื่อเดียวกันในหลายๆประเทศไม่รู้ทำไมเหมือนกันใครทราบช่วยแชร์ความรู้กันได้นะคะก็ถือว่าอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้กับเมโทรแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วยราคานี้นะคะตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันเนอะว่าหรือว่าเราจะไปพักข้างนอกเมืองที่ราคาต่ำกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เรามาแค่2วันเองเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะย่นเวลาในการเดินทางทำให้เราได้ไปในหลายๆที่นี่ก็มีที่เที่ยวหลายๆอย่างนะคะอย่างเมื่อคืนนี้ไปกินไก่มาแล้วก็ไปกินปูตีนด้วยนะคะปูตีนก็เป็นอาหารประจำชาติของแคนาดานะที่มันเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายแล้วใส่น้ำเกรวี่แล้วก็ใส่ชีสเคิร์ดนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองไปชิมน้ำเมเปิล
เขาเรียกว่าน้ำเมเปิลหรือเปล่าเป็นคล้ายๆเมเปิลค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเมเปิลเดี๋ยวจะเป็นยังไงอาจจะมีภาพไปให้ชมกันนะคะโอเควันนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเที่ยวต่อก่อนนะคะเมืองหน้าคือจากนี้นะเดี๋ยวจะไปคูเบกนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นที่พักยังไงถ้าที่พักดีเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย Real Estate โรงแรมรีสอร์ทลอง Subscribe กันดูนะคะก่อนจะพาไปดูหลายๆที่ค่ะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ